ปาดขนาดเนาะป้าสิไหวบ่แนวนี้โธ่บ่ได้บ่ได้เนาะขนาดหน่อยน้ำเกือบเต็มหน่อยป้าได้บ่ โอ้บ่ได้ดอกจักสิลงเลยจ้ะ เขาใส่ว่าตัวน้ำ อยู่บ่ได้ใส่จ้ะใส่จ้ะ ง่ายถือว่าก ระทาน้ำบกจะเอาน้ำเลิกบ่เลิก โอ้ เพียงพอปลาอันใดปลาคอปลาสบายดีเด้อพี่น้องแม้สุขูสุขคนบอกว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ทางภายในและต่างประเทศพี่น้อยอยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อยมื้อนี้ฟ้าสาลาเพิ่นมานอนหน้าพี่น้อยพี่อันนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวพี่น้อยหม้อข้าวพี่น้อยหุงข้าวสาลาเพิ่นหุงข้าวพี่เอาฟืนมาเต็งไว้คักแน่ใส่ฟ้าหม้อข้าวพี่น้อยฟ้าทางนั้นก็สัวขี้ป้าออกพี่น้อยป้าถือตอนขึ้นนี่พี่น้อยได้มัวมาบ่หลายพี่น้อยแต่ว่าน้ำในนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นนี่ตกเบิดขึ้นตอนนี้ก็ยังฝอยฝนฝอยอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำในอยู่หน้าตอนหรือว่าตามตรงไห้ตรงนาห้วยห้องคลองเบิ่งนี่หลายพี่น้อยแต่ว่าปูป้าเขาบ่ค่อยมีหรือว่ามันยังบ่ทันฮอดยามมันลงบ่น้อท่านผู้ชมเอ้ยก็เบิดคืนพี่น้อยก็ได้แต่ซ้ำนี้ท่านผู้ชมเอ้ยพี่ตัวขี้ปลาได้ปลาข้อ2-3โตวพี่น้อยได้มาบ่หลายพี่น้อยข้าวก็บ่ธรรมดาได้ศาลาเพิ่นหุงข้าวพี่น้อยจักเอาจองมาเต็งและเอาฟืนอีกมาเต็งใส่ฟ้าหม้อมาเบิ่งนำกันพี่น้อยบ่ฮู้ว่าสิสุกหรือบ่ท่านผู้ชมเอ้ยนี่ สุกอยู่บ่ น่าจะสุกแหละอ้ายพี่น้อยนี่แหละจักหน่อยก็สิได้กินข้าวกินน้ำพี่น้อยกับสาวหลาเพิ่นทำซ้อมไหมตอนนี้ยังสัวขี้ป่าออกอยู่ทันซ้อมไหมมาเบิ่งสภาพอากาศพี่น้อยสภาพอากาศและก็ท้องฟ้าอากาศพี่น้อยฟ้าพี่น้อยมืดมัวอยู่ทันซ้อมตกบ่อยู่บ่เศร้าพี่น้อย4-5 มื้อ5 วันแหละเรียนติดต่อกันถามส้มพุ่นแหละทางนั้นก็ยังมืดมั่วยังตกอยู่ทันส้มบ่ฮู้ว่ามื้อนี้จึงสิตกหมดมื้ออีกคือบ้านนี้บ่พี่น้อยบ้านนี้ก็แดดตอนแรงประมาณ3-4 โมงแล้วถามส้มหลังจากนั้นก็ตกเลยอีกถามส้มบ่ฮู้ว่าพี่น้องแต่ละเขตแต่ละบอนตกคืออยู่ทางนี้หรือบ่พี่น้อยก็ว่ามันสิได้ท่วมแท้ๆแหละท่านส้มจะได้ข้าวให้ข้าวหน้าพี่น้อยกำลังขึ้นเขียวงามพี่น้อยพี่แหละว้าวบ่พอเท่าใดพี่น้อยตอนนี้ก็ฝนตกลงมาอีกพี่น้อยเบิ่งถามซ่อมไปมืดหอบถีบเลยพี่น้อยมื้อนี้ถามซ่อมไปฟาดพี่น้อยฝนมืดหอบเลยพี่น้อยน่าจะตกทั่วพี่
นี่แหละพี่น้อยทางนี้ก็ขนาดหน่อยป้าถามศพเลยคนพี่ลึกพี่โลพี่น้อยท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ถามศพเลยไปพี่น้อยสิพยายามตอนพี่น้อยเพราะว่าตอนเช้านี้ยังบ่ทันได้พยายามเทื่อพี่น้อยเนื่องว่าเราไต่ยามแต่คืนนี้พี่น้อยบ่ได้พี่น้อยบ่ฮู้ว่าตอนสวยตอนเช้ามื้อนี้ได้สิมีป้าถือหรือบ่พี่น้อยพุ่นแหละศาลาเพิ่นได้ไปก่อนนะครับสมัยมาลุ้นเบิ่งพี่น้อยคืนนี้ฝนตกเบิดคืนพี่น้อยตอนเช้านี่น้ำมันสิหลายน้อยส่ำใดพี่น้อยมาเบิ่งมาส้มพวกเฮาไปฮอดตอนก็สิได้อัปเดตต่อพี่น้องนี่แหละพี่น้อยตอนนี้ใกล้สิฮอดแล้วทำส้มน้ำน่าจะหลายได้ทำส้มเพราะว่าคืนนี้ฝนตกแห้งขนาดพี่น้อยบางจากก็ตกทำส้มบ่ฮู้ว่าสิยามตอนใดหรือบ่พี่น้อยเบิ่งพี่น้อยปลาซิวก็หลายขนาดพี่น้อยน้ำจนล้นคันหน้าพี่น้อยอยู่หันน่าจะเต็มเลยบ่ใส่ปาดขนาดเนาะป้าสิไหวบ่แนวนี้โธ่บ่ได้เนาะขนาดพี่น้อยน้ำเต็มพี่น้อยว่าได้บ่ก็คืออันนี้มาเจาะใหม่พี่น้อยกับทุกอย่างคนตกตัวลงก็ โอ้บ่ได้ดอก ได้บ่เนี่ย ติ๊กที่ลงเลยจ้ะ เขาใช่ครับโอ้ตอนนี้ยังเริ่มเล็กเลยนะบ้านนี่ก็ได้น้ำตัวน้ำ อยู่บ่ได้ใส่จ้ะใส่จ้ะ ง่ายถูกไหม กระทาน้ำบกจะเก้าน้ำเลิกบ่เลิกน้ำเลิกก็ยังสิไปบนระหว่างเกาะจากขนาดเจ้าดำนาจากที่เป็นรถผีรถแดงมือกลั่งขนาด
อ้เสียงเคาะปลาอันใดปลาคอปลาเอากระสอบบ่ พาเลยวะไปพี่น้องเอ้ยสิลงมายามต้นมาดูเบิ่งต้นพี่น้องเอ้ยโอ้หนาวพี่น้องเอ้ยว่ากันยังบ่ถือพี่น้องเอ้ยสิลงไปเบิ่งต้นพี่น้องเอ้ยดูได้นี่แหละสิมุดเบิ่งหน่อย ได้บ่ ยามฮู้ว่าสิได้หรือบ่แล้วมาลองเบิ่งเอาเด้อ ได้บ่แค่บ่ไปช่วยบ่ไปช่วยบ่แป๊บหนึง เอาไป ลงบ่ลงบ่บ่ให้มาลงบ่ อ๋อ ลงบ่ มาแกงเอาไปไหนมันตกมาเลยก็ได้
บ่ได้เลยป้าบ่มีได้อยู่ดอก10ปลายโตปากเก่งเลยไปมาพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย อันไหนมึงจับเสีย รู้ตัวของมึงโต ไม่เอ๊ะโหแบบจังๆอย่างนี้ตัวก็อีกอ่ะไม่รู้เป็นยังไงครับ ถ้าเพิ่งอ่ะก็อีดันดอกฮัลโหลนะกำลังมันจะยืดอ้าวด่ากันเองนะมาหยุดเลยนะกินกันเหรอมึงอ่ะไอ้เนี่ยแจ้งสิไม่ชื่ออ่ะ